รับทุกท่านเข้าสู่งาน YIPINTSOI Next Open House 2026 ในวันนี้ปล่อยนะครับเทคโนโลยีนะครับให้เป็นประโยชน์ต่อท่านครับขอบคุณมากครับ